วันดีครับวันดีครับพี่บ่าวพี่สาวคนนี้ติดปิกอำเภอเสรีครับจังหวัดสงขลานะครับนะฝนตกหนักเลยครับพออยู่กาลผมนะพออยู่กาฝนตกหนักเลยครับผมใกล้จะขับรถขับลาแล้วก็ให้เดินทางโดยสุขภาพนะครับผมนะฝนตกถนนลื่นนะครับขับรถระวังกันนิดนะครับผมนะเป็นห่วงทุกคนนะครับฝนตกหนักเลยพออยู่กาด้วยครับแต่ฝนตกลมเลยครับเมื่อกี้บ้านผมนี่เต็นท์นี่ปลิวเลยนะว่าเต็นท์ที่เกี่ยวนี่ปลิวเลยแล้ววะเนี่ยครับฝ่ามือไม่เลยครับ ใครที่เดินทางอยู่ครับรถอยู่เราครับรถด้วยว่างระมัดระวังด้วยนะตะกี้นะครับนะบอกไว้นะครับผมบอกนี่เลยคุณถึงว่าทุกคนนะครับเล่นนี่ผิวเลยครับเล่นนี่ผิวเลยว่ะคนใหม่เลยตีมันเลยว่ะโอเคครับ